สถาปัตยกรรมจีนถือว่าเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมโบราณที่ผ่านการเวลามากว่า 3,000 ปี โดยมีการออกแบบสร้างสิ่งก่อสร้างมาหลายรูปแบบตั้งแต่พระราชวังอันงดงามไปจนถึงสุสานที่เป็นที่พำนักสุดท้ายในคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูสถาปัตยกรรมจีนโบราณทั้ง 5 ประเภทกันครับว่าจะสวยงามและอลังการขนาดไหนครับ1. พระราชวังเดิมทีพระราชวังถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักอาศัยและรองรับวิถีชีวิตของจักรพรรดิรวมถึงเป็นสถานที่ส่วนกลางสำหรับแสดงอำนาจในการควบคุมบริหารการเมืองและการทหารของจักรวรรดิดังนั้นการสร้างพระราชวังขึ้นมาอย่างอลังการจึงแสดงถึงความยิ่งใหญ่ศักดิ์ศรีและอำนาจของจักรพรรดิในสมัยนั้นซึ่งกว่าจะมีลักษณะตามที่พบเห็นในปัจจุบันจักรพรรดิแต่ละพระองค์ที่สืบทอดราชบัลลังก์ต่อกันมาล้วนมีส่วนร่วมในการสร้างเสริมความงดงามให้กับพระราชวังเหล่านี้ทั้งสิ้นดังนั้นพระราชวังแต่ละแห่งจึงเป็นข้อพิสูจน์ถึงประวัติศาสตร์และความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมจีนได้เป็นอย่างดียกตัวอย่างเช่นพระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนเป็นพระราชวังหลวงมาตั้งแต่สมัยกลางราชวงศ์หมิงจนถึงราชวงศ์ชิงมีโครงสร้างสถาปัตยกรรมโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นในระหว่างคริสต์ศักราช 1406 ถึง 1420 ประกอบด้วยอาคารไม้และหินโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ทั้งสิ้น 980 หลังโดยเหตุผลที่เรียกว่าพระราชวังต้องห้ามเนื่องจากห้ามประชาชนเข้าแม้กระทั่งขุนนางชั้นสูงก็ยังต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษจึงจะสามารถเข้าไปในพระราชวังได้พระราชวังกู้กงเซินหยางหรือที่รู้จักกันในชื่อพระราชวังมุกเดนถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1625 พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเซินหยางอดีตเมืองหลวงของราชวงศ์ชิงก่อนที่จะมีการย้ายศูนย์กลางอำนาจไปยังกรุงปักกิ่งอันที่จริงพระราชวังแห่งนี้มีลักษณะคล้ายกับพระราชวังต้องห้ามเพียงแต่มีขนาดที่เล็กกว่าภายในประกอบไปด้วยห้องกว่า300ห้องสนามหญ้า20แห่งความยิ่งใหญ่โอ้อาและสวยงามเช่นนี้ทำให้พระราชวังกู้กงเซินหยางเป็นสถานที่ที่น่าสนใจไม่แพ้พระราชวังอื่นๆ 2. กำแพงเมืองจีนโบราณหลายแห่งถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพงเมืองหรือแม้กระทั่งบริเวณพรมแดนบางครั้งก็จะมีการสร้างกำแพงขนาดใหญ่กั้นระหว่างอาณาจักรด้วยโดยกำแพงเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นป้อมปราการป้องกันบ้านเมืองและประชาชนจากการรุกรานของศัตรูหรือใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งเขตแดนของอาณาจักรด้วยอาทิกำแพงเมืองจีนนับเป็นสิ่งก่อสร้างทางสถาปัตยกรรมโบราณที่มีความยาวที่สุดในโลกทอดตัวเป็นเส้นทางคดเคี้ยวเหนือภูเขาครุขระรอบๆกรุงปักกิ่งและชายแดนมองโกตั้งแต่ชายหาดทางตะวันออกไปจนถึงทะเลทรายทางตะวันตกระหว่างเทือกเขาสูงกำแพงเมืองจีนหรือกำแพงหมื่นลี้ที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉินเพื่อป้องกันชาวซงหนูและชาวเติร์กที่เข้ามารุกรานจากทางเหนือก่อนจะมีการต่อเติมอีกหลายครั้งในภายหลังหรือกำแพงเมืองซีอานที่ในอดีตเป็นกำแพงล้อมรอบเมืองซีอานหรือป้อมปราการแห่งเมืองซีอานถูกสร้างขึ้นที่เมืองซีอานเมืองหลวงโบราณของจีนภายใต้การปกครองของจักรพรรดิหงวูเพื่อเป็นป้อมปราการทางทหารในการป้องกันเมืองและยังเป็นจุดที่สังเกตที่แบ่งเมืองออกเป็นด้านในและด้านนอกอีกด้วยในปัจจุบันกำแพงเมืองซีอานนั้นนับเป็นหนึ่งในกำแพงเมืองของจีนที่เก่าแก่มีขนาดใหญ่และสามารถเก็บรักษาไว้ได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งครับ 3. เจดีย์ดังที่ทราบกันว่าเจดีย์นั้นมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียเมื่อเข้ามาสู่ประเทศจีนเจดีย์แบบอินเดียดั้งเดิมได้ถูกควบรวมเข้ากับวัฒนธรรมจีนการออกแบบเจดีย์จึงมีการเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นเจดีย์ที่มีรูปลักษณ์เป็นหอคอยทรงแปดเหลี่ยมมีหลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆตามแบบสถาปัตยกรรมจีนใช้สำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและเป็นที่สักการะบูชาสามารถเรียกอีกอย่างว่าทะตัวอย่างของเจดีย์ที่มีชื่อเสียงในจีนเช่นเจดีย์ห่านป่าใหญ่หรือเจดีย์ต้าย่านตั้งอยู่ในเมืองซีอานตอนใต้มณฑลซานซีสร้างขึ้นในคริสต์ศักราช652ในสมัยราชวงศ์ถังดั้งเดิมนั้นสร้างให้มีเพียง5ชั้นเท่านั้นก่อนจะมีการสร้างขึ้นมาใหม่ในปี704รัชสมัยของพระนางบูเช็กเทียนและได้รับการบูรณะด้านหน้าส่วนนอกที่เป็นอิฐอีกครั้งในสมัยราชวงศ์หมิงโดยจุดประสงค์ในการสร้างเจดีย์แห่งนี้คือให้เป็นสถานที่บรรจุพระสูตรและประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดเล็กที่พระถังซัมจั๋งอัญเชิญกลับมาจากอินเดียนับเป็นหนึ่งในพุทธศาสนสถานที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีน
รือเจดีย์3องค์แห่งต้าลี่ซึ่งเจดีย์นี้ตั้งอยู่ในวัดฉงเซิงระหว่างภูเขาชางซานและทะเลสาบไห่ห่างจากเมืองโบราณต้าหลี่ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือในมณฑลยูนนานมีชื่อเสียงด้านขนาดความสวยงามความเก่าแก่และการอนุรักษ์ที่ดีโดยเจดีย์องค์กลางถูกสร้างขึ้นเป็นองค์แรกพร้อมๆกับการสร้างวัดมีอายุมากกว่า 1,100 ปีเป็นที่ประดิษฐานพระสังฆกระจายพระพุทธรูปที่แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยของอาณาจักรต้าหลี่และพลเมืองที่อาศัยอยู่ภายในเมืองแห่งนี้ทั้งยังเป็นหนึ่งในเจดีย์ที่สูงที่สุดที่เคยสร้างขึ้นมาในประเทศจีนด้วย 4. แท่นบูชาและวัดแท่นบูชาและวัดเป็นองค์ประกอบสำคัญของวัฒนธรรมจีนชาวจีนโบราณมักจัดให้มีสถานที่สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนาการสวดมนต์และบูชายันต่อเทพเจ้าและสวงสวรรค์อีกทั้งยังมีการถวายเครื่องสังเวยแด่พระจันทร์พระอาทิตย์โลกภูเขานักปราชญ์และบรรพบุรุษผู้ล่วงลับตัวอย่างของสถาปัตยกรรมประเภทนี้เช่นหอสักการะฟ้าเทียนฐานถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงปี 1420 ตรงกับสมัยราชวงศ์หมิงเป็นศาสนสถานที่จักรพรรดิเสด็จจาริกแสวงบุญเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูหนาวและทำพิธีบวงสรวงฟ้าดินให้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลผลผลิตอุดมสมบูรณ์มีการเก็บเกี่ยวที่ดีในปีถัดไปนับเป็นหนึ่งในการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนซึ่งความสำคัญของพิธีกรรมนี้ส่งผลให้มีการทำนุบำรุงรักษาหอสักการะฟ้าเทียนฐานเป็นอย่างดีตลอดสมัยราชวงศ์หมิงส่งต่อไปถึงราชวงศ์ชิงราชวงศ์ที่รับเอาพิธีกรรมนี้มาปฏิบัติสืบต่อมา 5. สุสานหรือฮวงซุยฮวงซุยเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมจีนชาวจีนโบราณเชื่อว่าวิญญาณจะมีชีวิตอยู่หลังจากที่ร่างกายสูญสิ้นไปแล้วดังนั้นจึงมีการสร้างสุสานอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่จากไปโลกอื่นหลังความตายซึ่งหลายแห่งจะมีการจัดแสดงงานศิลปะงานแกะสลักงานประดิษฐ์ตัวอักษรที่สวยงามและวิจิตรบรรจงด้วยโดยทั่วไปการออกแบบของฮวงซุยจะประกอบด้วยผนังล้อมรอบประตูเปิด4บานหันหน้าออกแต่ละทิศทางมักสร้างอยู่บนหรือข้างภูเขาตามหลักฮวงจุ้ยรายล้อมไปด้วยต้นไม้รอบด้านเพื่อสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและเคร่งครึมสุสานที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนเช่นสุสานจินซีฮ่องเต้หรือสุสานจักรพรรดิฉินที่1เป็นฮวงซุยของจักรพรรดิจีนฉินซือหวงแห่งราชวงศ์ฉินตั้งอยู่ที่ตำบลหลินถงมณฑลซานซีสร้างโดยจินซีฮ่องเต้และราชสำนักของพระองค์ตั้งแต่ปี 246 ถึง 208 ก่อนคริสตกาลรวมระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างประมาณ 38 ปีปัจจุบันรัฐบาลจีนขุดค้นพบวัตถุโบราณจำพวกกองทัพทหารดินเผาสรรพวุธรถม้าและม้าศึกจำนวนทั้งสิ้นกว่า 7,400 ชิ้นและมีการคาดคะเนว่าพื้นที่ทั้งหมดของฮวงซุยจะมีมากกว่า 2,180 ตารางกิโลเมตรหรือสุสานเฉียนหลิงเป็นสถานที่ฝังพระศพของราชวงศ์ถังเช่นจักรพรรดิถังเกาจงและจักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียนหรือบูเช็คเทียนตั้งอยู่บนยอดเขาเหลียงซานในเขตเฉียนมณฑลซานซีสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 684 เป็นหนึ่งในสุสานที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ดีที่สุดในบรรดาสุสาน 18 แห่งของราชวงศ์ถังโดยฮวงซุยแห่งนี้มีชื่อเสียงจากรูปปั้นหินสมัยราชวงศ์ถังเป็นจำนวนมากรวมไปถึงภาพวาดบนฝาผนังใต้ดินปัจจุบันนักโบราณคดีขุดหลุมฝังศพในสุสานเฉียนหลิงเพียง 5 แห่งเท่านั้นโดย 3 แห่งเป็นของสมาชิกราชวงศ์อีก 2 แห่งเป็นของอัครมหาเสนาบดีกับหัวหน้าทหารรักษาพระองค์ฝ่ายซ้ายและทางการได้ประกาศว่าจะไม่มีการขุดค้นเพิ่มเติมอีกเป็นเวลาอย่างน้อย 50 ปีครับ